นักล่าทะเลแต่ไม่ใช่วาฬเพชฌฆาตนี่คือ false killer whale สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทะเลที่ชื่อยังชวนให้คนสับสนมันไม่ใช่วาฬเพชฌฆาตจริงๆแต่ก็เป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมของท้องทะเลมันสามารถว่ายน้ำด้วยความเร็วถึง30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและล่าได้ทั้งหมึกปลาทูน่าและแม้แต่โลมาตัวเล็กที่น่าทึ่งคือพวกมันมีสังคมเป็นฝูงใหญ่และมักจะช่วยเหลือกันเวลาเจอภัยคุกคามนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อมันว่า false killer whale เพราะตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นวาฬเพชฌฆาตนี่แหละนักล่าที่ทำให้คนงงมาแล้วทั่วโลกโลกกลมเลยพาเรามาเจอนักล่าใต้ทะเลที่ทั้งแปลกและน่าทึ่ง